มุมบ้านลานสวน EP นี้ขอต้อนรับความชุ่มฉ่ำแห่งสายฝนโดยการชวนมือใหม่หัดปลูกทุกท่านมาขยายพันธุ์พืชโดยวิธีการตอนกิ่งแบบง่ายๆที่ได้ผลรวดเร็วความจริงแล้วการตอนกิ่งไม่ใช่เรื่องยากแต่อย่างใดหากเราเข้าใจหลักการและทำตามขั้นตอนอย่างถูกต้องที่สำคัญใครๆก็สามารถทำได้ข้อดีของวิธีการตอนกิ่งก็คือต้นใหม่ที่ได้จะมีลักษณะเหมือนต้นแม่ทุกประการหากต้นแม่ให้ผลดกผลใหญ่และมีรสชาติที่หวานต้นที่ได้จากการตอนกิ่งก็จะมีลักษณะเหมือนต้นแม่ไม่ผิดเพี้ยนทั้งยังให้ผลผลิตที่เร็วกว่าพืชที่ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดอีกด้วยก่อนลงมือทำเราควรเข้าใจธรรมชาติและหลักการของการตอนกิ่งพืชเสียก่อนว่าที่ใต้เปลือกของพืชนั้นจะมีเยื่อบางๆที่ทำหน้าที่ลำเลียงสารอาหารเมื่อเราลอกเปลือกแล้วขูดเนื้อเยื่อส่วนนี้ออกไปเส้นทางลำเลียงอาหารของพืชก็จะถูกตัดขาดลงอาหารเหล่านี้จึงถูกสะสมอยู่บริเวณเหนือแผลของกิ่งตอนเมื่อนำเอาวัสดุปลูกที่มีความชื้นพอเหมาะมาหุ้มเอาไว้ก็จะเป็นการกระตุ้นให้พืชสร้างรากใหม่งอกออกมาการเลือกกิ่งที่เหมาะสมคือขั้นตอนที่มีความสำคัญมากเพราะต่อให้ทำทุกอย่างถูกต้องแต่หากเลือกกิ่งที่ไม่เหมาะโอกาสที่จะสำเร็จก็จะลดลงกิ่งที่เหมาะสมควรเป็นกิ่งที่ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไปสังเกตง่ายๆที่สีของเปลือกที่จะเริ่มเปลี่ยนจากสีเขียวสดเป็นสีน้ำตาลอ่อนและควรเลือกกิ่งที่ตั้งตรงสมบูรณ์ไม่มีโรคหรือแมลงรบกวนส่วนเครื่องปลูกอาจใช้ดินหรือขุยมะพร้าวที่ผ่านการแช่น้ำที่มีความชื้นพอหมาดๆไม่แฉะหรือแห้งจนเกินไปทดสอบง่ายๆด้วยการใช้มือกำหากเครื่องปลูกยังคงรูปอยู่ได้ก็เป็นอันใช้ได้ดินที่นำมาใช้ไม่ควรจะเป็นดินเหนียวเพราะจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของรากขั้นตอนในการตอนกิ่งเริ่มจากเลือกกิ่งที่มีความเหมาะสมหากกิ่งนั้นมีตาให้เลือกกรีดที่ใต้ตำแหน่งของตาพืชลงมาหลีกเลี่ยงการกรีดค่อมตำแหน่งของตาโดยใช้มีดคมๆกรีดรอบกิ่ง2 รอยคือที่ด้านบนและด้านล่างห่างกันประมาณ 1-2 นิ้วจากนั้นให้กรีดตามแนวยาวจากบนสู่ล่างเพื่อลอกเปลือกออกขั้นตอนต่อไปที่หลายๆคนมักลืมก็คือการขูดเยื่อลำเลียงอาหารของพืชออกโดยใช้มีดขูดบริเวณกิ่งที่เราลอกเปลือกออกมาเบาๆให้รอบทั้งกิ่งหากไม่ขูดเนื้อเยื่อส่วนนี้ออกไปพืชอาจจะสร้างเปลือกเชื่อมประสานกันขึ้นมาใหม่แทนเปลือกเดิมทำให้รากไม่งอกได้สำหรับพืชที่มียางให้พักแผลเอาไว้ประมาณ10 นาทีหรือจนกว่ายางจะแห้งสนิทดีขั้นตอนนี้สามารถป้ายน้ำยาเร่งรากที่บริเวณรอยกรีดด้านบนของแผลเพื่อเป็นการกระตุ้นการงอกของรากให้เร็วขึ้นจากนั้นนำตุ้มดินมาหุ้มบริเวณแผลตอนให้มิดทั้งแผลบนและแผลล่างใช้เชือกฟางมัดหัวและท้ายของตุ้มดินให้แน่นเพื่อรักษาความชื้นการมัดตุ้มดินต้องมัดให้แน่นหนาที่สำคัญคือระวังอย่าให้ตุ้มดินขยับได้เพราะหากตุ้มดินขยับก็อาจทำให้รากที่งอกใหม่ขาดได้หลังเสร็จจากขั้นตอนการตอนกิ่งแล้วก็ควรหมั่นสังเกตหากพบว่าดินในตุ้มแห้งก็สามารถหยอดน้ำเพิ่มความชื้นได้โดยให้หยอดเฉพาะวันที่อากาศร้อนและสังเกตเห็นว่าดินในตุ้มนั้นแห้งจริงๆส่วนในหน้าฝนมักไม่พบปัญหาตุ้มดินแห้งเพราะน้ำฝนจะไหลเข้าตุ้มดินอยู่บ่อยครั้งส่วนระยะเวลาในการงอกราก
ก็จะขึ้นอยู่กับชนิดของพืชบางชนิดออกรากภายใน2 สัปดาห์บางชนิดอาจใช้เวลา 1-3 เดือนและเมื่อเห็นรากสีขาวแทงออกมาก็อย่าเพิ่งใจร้อนรีบตัดไปปลูกกันนะครับควรรอให้รากเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนและมีจำนวนที่มากขึ้นเสียก่อนจึงค่อยตัดโดยให้ใช้กรรไกรตัดที่ใต้ตุ้มตอนประมาณ 1-2 นิ้วจากนั้นก็ให้นำไปปลูกในภาชนะที่เหมาะสมไม่แนะนำให้นำกิ่งที่เพิ่งตัดมาลงปลูกกลางแจ้งที่มีแดดจัดทันทีแต่ควรอนุบาลในที่ร่ม 2-4 สัปดาห์จนกว่าจะแน่ใจว่าพืชนั้นแข็งแรงจึงค่อยย้ายปลูกลงแปลงหรือนำไปปลูกกลางแจ้งทั้งนี้การขยายพันธุ์พืชด้วยการตอนกิ่งก็อาจไม่เหมาะสมหรือไม่สามารถทำได้ในพืชบางประเภทอาทิเช่นพืชตระกูลปาล์มพืชตระกูลสนและพืชเมล็ดเปลือยรวมถึงผลไม้บางชนิดเช่นทุเรียนและอะโวคาโดที่กิ่งตอนมักจะออกรากค่อนข้างยากและรากที่ได้ก็มักจะไม่แข็งแรงเท่ากับต้นที่เพาะจากเมล็ดดังนั้นในเชิงการค้าชาวสวนจึงนิยมใช้วิธีการเสียบยอดบนต้นต่อที่เพาะด้วยเมล็ดแทนอีกทั้งวิธีการตอนกิ่งนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับไม้ป่าเนื้อแข็งบางชนิดอาทิเช่นสักพยุงรวมถึงพืชล้มลุกอายุสั้นที่การขยายพันธุ์ด้วยการปักชำหรือเพาะเมล็ดจะทำได้ง่ายและคุ้มค่าคุ้มเวลามากกว่าขอบคุณที่รับชมโปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ